สวัสดีครับน้องๆวันนี้เราก็จะมาพูดกันในวิชาการบัญชีขั้นต้น EP 10นะครับเรื่องการออกงบกำไรขาดทุนสำหรับกิจการซื้อขายสินค้าเนาะก็จริงก็เป็น EP ส่งท้ายแล้วล่ะของเนื้อหาหลักในซีรีส์นี้ที่พี่ต้องการจะนำเสนอนะครับเดี๋ยวเนี้ยเราจะมาทบทวนกันเนาะด้วยตั้งแต่ในเรื่องของการบันทึกบัญชีด้วยนะครับจากที่เราได้พูดกันไปใน EP 8เนาะถ้าใครไม่ดูก็ลองดูได้นะครับใน EP 8เรื่องการบันทึกบัญชีสินค้าคงเหลือแบบสิ้นงวดแล้วก็ต่อเนื่องนะครับแล้วก็มันจะจริงๆแล้วมันจะเป็นวงจรการบัญชีคร่าวๆแหละยังจำได้ไหมครับวงจรการบัญชีของเราแบบคร่าวๆนั่นคือวงจรเนี่ยเราต้องเริ่มจากวิเคราะห์รายการค้าบันทึกรายการใช่ไหมครับแล้วก็จะมีพวกรายการปรับปรุงรายการปิดบัญชีนะในระหว่างนั้นก็จะมีการผ่านไปบัญชีแยกประเภทด้วยแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นงบทดลองแล้วก็งบการเงินมานี่จำกันได้ไหมครับตั้งแต่ EP แรกๆที่เราพูดกันมาเนี่ยอันนี้ที่เป็นวงจรการบัญชีเนาะบันทึกรายการแยกประเภทแล้วก็ออกมาทำงบ แต่วันนี้เราจะมาทบทวนกันเป็นเนื้อหาหลักๆคือเน้นที่บันทึกบัญชีปิดบัญชีแล้วก็ออกงบเป็นหลักเนาะซึ่งงบที่จะออกอย่างที่บอกแล้วครับก็จะเป็นงบกำไรขาดทุนแล้วก็จะเปรียบเทียบเลยว่าเนี่ยดูนะมันต่างจากธุรกิจบริการแบบนี้โอเคนะครับเอาล่ะวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะทบทวน EP 8ไปด้วยเลยนะครับไปแบบเร็วๆนะครับเรามาเริ่มที่การบันทึกบัญชีก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำแบบต่อเนื่องก่อนเนาะบันทึกบัญชีต่อเนื่องครับนี่เป็นรายการค้าที่ให้มาถูกไหมครับแล้วก็วิเคราะห์มาแล้วว่าโอเคให้รายการพวกนี้เป็นรายการค้านะอ่า มาดูครับบันทึกบัญชีกัน1 กรกฎาคมเราบอกว่าซื้อสินค้ามา 200,000 บาทเป็นเงินเชื่อแบบต่อเนื่องจำได้ไหมครับซื้อสินค้ามาปุ๊บบันทึกที่อะไรถ้ามีการกระทบต้นทุนสินค้าปุ๊บก็เดบิตอะไรเลยต้นทุนเพิ่มปุ๊บทำให้ต้นทุนขายเพิ่มเดบิตสินค้าคงเหลือถูกไหมครับเครดิตอะไรเงินเชื่อยังไม่จ่ายเงินก็จะเจ้าหนี้การค้าแทนที่จะเป็นเงินสดเป็นเจ้าหนี้การค้า200,000 บาทต่อมาเราบอกว่าจ่ายค่าขนส่งเมื่อซื้อสำหรับสินค้า ที่ซื้อเมื่อวันที่1 กรกฎาคมเนี่ยเป็นเงินสด 5,000 บาทค่าขนส่งเมื่อซื้อเนี่ยมันอยู่ในต้นทุนส่วนหนึ่งของสินค้าถูกไหมครับเพราะงั้นตรงเนี้ยก็เดบิตอะไรด้วยสินค้าคงเหลือแล้วเป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้าคงเหลือเพราะเป็นแบบต่อเนื่องเราเลยบันทึกที่สินค้าไปเลยนี่บอกว่าจ่ายเงินสดใช่ไหมครับก็เครดิตอะไรเงินสด 5,000 บาท 5,000 บาทต่อมาครับส่งคืนสินค้าที่ชำรุดให้กับเจ้าหนี้การค้า 10,000 บาทอย่างเงี้ยแน่นอนแล้วส่งคืนให้กับเจ้าหนี้แสดงว่าหนี้ของเราจะลดลงถูกไหมครับแล้วก็ออกใบขอลดหนี้ไป เดบิตอะไรครับหนี้ลดลงเดบิตเจ้าหนี้การค้าแน่นอนแหละแต่ตรงเนี้ยครับอย่าลืมนะถ้าเป็นพอเป็นแบบต่อเนื่องปุ๊บหรือ perpetual เนี่ยตรงเนี้ยครับทำให้ต้นทุนสินค้าเราเนี่ยก็จะลดลงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเครดิตเนี่ยเราจะเครดิตที่อะไรครับตัวสินค้าอีกเหมือนกันเพราะมันทำให้ต้นทุนสินค้าหรือมูลค่าสินค้าลดลงเนาะเท่าไหร่ครับ10,000 บาทอ่าเสร็จปุ๊บวันที่9กรกฎาคมเราบอกว่าขายสินค้าในราคา300,000 บาทเป็นเงินเชื่อนะซื้อสินค้ามาในราคา150,000 บาทอันดับแรกครับขายสินค้าในราคา300,000 บาทเป็นเงินเชื่อแสดงว่าอะไรลูกเราไม่ได้เก็บเงินจากลูกค้าถูกไหมครับเราได้อะไรมาครับสินทรัพย์ได้ลูกหนี้การค้ามาไหมตรงนี้เราขายแล้วได้ลูกหนี้การค้ามาซึ่งก็เกิดอะไรครับเครดิตอะไรเกิดเป็นรายได้ค่าขายขึ้นมาซึ่งเป็นรายได้หลักของกิจการประเภทนี้เลย300,000เนาะทีนี้อย่าลืมเนาะว่าถ้าเป็นแบบต่อเนื่องเนี่ยอย่างที่บอกแล้วสินค้าเนี่ยเวลามีการเข้าออกเนี่ยมันต้องมีการบันทึกบัญชีเสมอถ้าแบบต่อเนื่องถูกไหมครับอันนี้มันจะเป็นบันทึกตัวต้นทุนขายด้วยเพราะสินค้ามันออกไปแล้วเราต้องมาดูที่สินค้าที่ออกไปเนี่ยอันนี้เนาะย้ำคนละราคากันอันนี้คือราคาที่เราขายใช่ไหมครับ300,000 บาทแต่ต้นทุนของเรา
คือดูที่ว่าสินค้าตอนนี้เทียบขายในราคา300,000 บาทเนี่ยตอนซื้อเราซื้อมาในกี่บาทซึ่งก็บอกว่าซื้อสินค้ามาในราคา150,000 บาทก็แสดงว่า30 บาทตรงเนี้ยนะครับราคาทุนมันจริงคือ150,000 บาทถูกไหมซึ่งตรงเนี้ยมันก็เสมือนว่าสินค้าตรงเนี้ยหมดประโยชน์เรียบร้อยแล้วเพราะมันขายไปแล้วถูกไหมครับหมดประโยชน์เรียบร้อยแล้วมันก็เลยกลายเป็นอะไรครับเดบิตต้นทุนขายเครดิตสินค้าคงเหลือเนาะเป็นคู่บัญชีที่เวลาขายเนี่ยแบบต่อเนื่องเนี่ยครับคู่นี้มันจะมาคู่กับไอตัวคู่บนเลยถูกไหมครับพอขายปุ๊บคู่นี้มันต้องบันทึกเลยโดยอัตโนมัติถูกไหมว่าบันทึกเพื่อที่จะทราบต้นทุนขายณตอนนั้นเลยว่าต้นทุนขายตอนนี้เป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับเท่าไหร่นะครับ150,000 บาทเนาะก็แสดงว่าราคาขายจริงๆของเราอะหรือพูดอีกมุมหนึ่งก็ได้ราคาทุนของเรานะครับมันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของราคาขาย50%ของราคาขายถูกไหมครับคือเป็นครึ่งหนึ่งนั่นเองเนาะทีนี้ต่อมาจ่ายค่าขนส่งเมื่อขายเป็นเงินสดย้ำเนาะค่าขนส่งเมื่อขายไม่เหมือนกับเมื่อซื้อถ้าเมื่อซื้อเนี่ยมันเป็นหนึ่งในต้นทุนการได้มาซื้อสินค้าคงเหลือนั้นมันเลยรวมเป็นส่วนหนึ่งของสินค้าแต่ถ้าเมื่อขายเนี่ยมันไม่เกี่ยวแล้วถูกไหมครับมันไม่เกี่ยวกับตัวสินค้าแล้วมันถือเป็นค่าใช้จ่ายในการขายเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เดบิตอะไรเลยก็คือค่าขนส่งเมื่อขายเดบิตค่าขนส่งเมื่อขายไปเลยแล้วก็เครดิตอะไรครับเงินสดถูกไหมเพราะเราจ่ายเงินสด12,000 บาทจ่ายเงินค่าซื้อสินค้าที่ซื้อมาเมื่อวันที่1 กรกฎาคมเราจ่ายเงินสินค้าที่ซื้อมาเนาะดูซิว่าเป็นยังไงสินค้าเราซื้อมา200,000 บาทถูกไหมครับแต่สินค้าเราเนี่ยเรามีการส่งคืนไปแล้วที่ชำระ10,000 บาทแปลว่ายอดของเราตอนเนี้ยเจ้าหนี้เราที่ต้องชำระเนี่ยเหลือแค่เท่าไหร่200,000 ลบ10,000คือ190,000 บาทแต่อย่าลืมว่าเราชำระเงินเนี่ยวันที่15 กรกฎาคมเพิ่งผ่านจากวันที่ซื้อมาแค่14 วันถูกไหมเรามีเงื่อนไขส่วนลดเงินสดด้วยเราจ่ายภายใน20 วันเราเลยได้ส่วนลด3%ถูกไหมครับ320 net 40ก็คือต้องจ่ายภายใน40 วันนะแต่ถ้ามาจ่ายภายใน20 วันเนี่ยได้ส่วนลด3%ส่วนลดเงินสดเพราะงั้นเนี่ยโอเคอันดับแรกจ่ายเงินค่าซื้อสินค้าเจ้าหนี้จะลดลงถูกไหมก็เดบิตเจ้าหนี้แล้วก็เครดิตอะไรครับเงินสดทีนี้ว่าเจ้าหนี้190,000ถูกป่ะแต่ว่าเงินสดเราจ่ายไม่เต็มจำนวนถูกไหมครับเพราะว่าเรามีส่วนลดเงินสด3%ซึ่งตรงนั้นน่ะถ้าเราเป็นฝั่งคนซื้อเนี่ยเราได้ส่วนลดเงินสดเนี่ยเราจะเรียกว่าส่วนลดรับถูกไหมครับซึ่งอยู่ด้านเครดิต3%ของ190,000ก็คือ5,700เพราะงั้นเนี่ยเงินสดที่จ่ายจริงๆจ่ายแค่เท่าไหร่ครับจ่ายแค่184,300เท่านั้นเองโอเคทีนี้ต่อมาเราบอกว่าเรารับคืนสินค้าที่ชำรุดจากลูกหนี้การค้า15,000 บาทโอเคแสดงว่าตอนเนี้ยลูกหนี้ต้องลดลงถูกไหมครับลูกหนี้ลดลงเนี่ยแน่นอนว่ามันด้านเครดิตเนาะลูกหนี้ลดลงอย่าลืมนะว่าเราต้องบันทึกด้านเดบิตด้วยเลยครับสินค้ารับคืนและส่วนลดเพราะมันจะเป็นการไปลดตัวยอดขายของเราปรับลดยอดขายเรา15,000 บาทเนาะใช่ไหมครับทีนี้อย่าลืมเนาะในกรณีเนี้ยเรารับคืนสินค้ามาแปลว่าสินค้ามันมีการเข้ามาถูกไหมถ้าเป็นเทอร์เบโชต้องมีอีกคู่หนึ่งด้วยซึ่งการรับคืนสินค้าเนี่ยมันจะทำให้สินค้าเราเพิ่มขึ้นและลดต้นทุนขายเราเพราะงั้นเราเลยบันทึกคู่นี้ครับเดบิตสินค้าคงเหลือเครดิตต้นทุนขาย แต่ตรงนี้ต้องระวังด้วยนะครับว่ามูลค่าที่เราบันทึกในคู่หลังเนี่ยไม่ใช่15,000 บาทเพราะ15,000 บาทเนี่ยมันเป็นตัวราคาขายถูกไหมครับจากราคาขายแต่ตรงนี้เราบันทึกด้วยราคาทุนของเราซึ่งราคาทุนของเราเนี่ยเมื่อกี้นี้เราบอกว่าอะไรนะเราบอกว่าราคาทุนของเราเนี่ยตรงเนี้ย
สังเกตดีๆว่ามันเป็น 50% ของราคาขายก็แปลว่าตรงนี้ครับเราต้องบันทึกเท่าไหร่เอ่ย 7,500 เนาะไม่ใช่ 15,000 ต่อมารับชำระเงินค่าสินค้าที่ขายเมื่อวันที่9กรกฎาคมโอเคเราขายไปเท่าไหร่นะครับขายไป300,000 บาทเนาะลูกหนี้มี300,000ต่อมาลูกหนี้ก็ส่งคืนสินค้าชำรุดมา 15,000 แปลว่าลูกหนี้ตอนเนี้ยเราเหลือลูกหนี้แค่ 285,000 บาทถูกไหมครับโอเคตั้งคู่บัญชีก่อนแน่นอนได้เงินสดมาก็ต้องเดบิตเงินสดถูกไหมเพราะได้รับชำระเงินมาแล้วก็เครดิตลูกหนี้การค้า285000แต่ทีนี้ต้องดูด้วยว่าเราได้เงินสดมาเนี่ยเต็มจำนวนหรือเปล่าคือต้องดูว่าเรามีให้ส่วนลดเงินสดกับลูกหนี้การค้าไปหรือเปล่านะครับให้ไปถูกไหมเนี่ย to EOM net 60ก็คือถ้าคือลูกค้าเนี่ยต้องมาจ่ายเงินภายใน60 วันนะ net 60แต่ถ้าลูกค้ามาจ่ายเงินภายในสิ้นเดือนเนี่ย EOM เนี่ยตรงเนี้ยลูกค้าจะได้รับส่วนลดรับเนี่ย 2% นะครับซึ่งเป็นส่วนลดเงินสดเพราะงั้นเนี่ย285000เนาะเงินสดเราจะได้ไม่เต็มจำนวนเพราะเราต้องส่วนลดรับของส่วนลดรับของลูกค้าแต่ฝั่งเราเนี่ยฝั่งคนขายเนี่ยจะถือเป็นส่วนลดจ่ายถูกไหมครับซึ่งอยู่ด้านเดบิตมันจะทำให้เงินสดที่เราได้รับเนี่ยน้อยกว่าจำนวนลูกหนี้การค้าที่เราล้างออก 2% ใช่ไหมครับเพราะส่วนลดจ่ายจะเป็นเท่าไหร่เลย5,700ใช่ไหมเท่ากับเมื่อกี้เลยนี่หว่าเนาะเท่ากันเลยใช่ไหมคิดเลขผิดไหม285 คูณ 2ถูกแล้ว5,700เพราะงั้นเงินสดที่เราได้รับจริงๆเนี่ยก็ได้รับแค่เท่าไหร่ครับ279,300 บาทอ่ะส่วนอันนี้จ่ายค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน60,000 บาทเป็นเงินสดโอเคอันนี้ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นต่อเนื่องหรือสิ้นงวดแล้วเพราะตรงนี้มันไม่เกี่ยวข้องกับตัวสินค้าแล้วถูกไหมครับมันเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานหรืออีกชื่อหนึ่งก็คืออะไรค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารนั่นเองตรงนี้ก็เดบิตไปค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเครดิตเงินสด60,000คือโจทย์ข้อนี้ที่เพื่อความง่ายสมมุติว่าไม่มีค่าใช้จ่ายต่างๆนาทีปาถะเช่นพวกดอกเบี้ยจ่ายพวกอะไรเงี้ยสมมุติไม่มีครับสมมติเป็นแบบมีค่าใช้จ่ายเท่านี้อ่ะนี่ก็ต้องมาพอเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับมันต้องมีการแยกประเภทนะแต่ที่บอกแล้วแยกประเภทเนี่ยอันนี้ข้ามไปเพราะหลักการที่บอกมันก็จะเหมือนกับตอนที่เราทำกิจการบริการมันก็แค่ว่าทำไมครับมันก็แค่บัญชีถาวรเนี่ยหายอดคงเหลือถูกไหมพวกถาวรคือพวกหมวด1 2 3สินทรัพย์หนี้สินทุนอย่างเช่นสินค้าคงเหลือเนี่ยอยู่หมวด1ลูกหนี้อยู่หมวด1นะครับเจ้าหนี้อยู่หมวด2อย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นบัญชีชั่วคราวเนี่ยเราต้องหามาปิดบัญชีก็คือไม่ทำเพื่อหายอดคงเหลือเนาะทำเพื่อที่จะมาเตรียมปิดบัญชีชั่วคราวพวกอะไรครับรายได้ค่าขายถูกไหมพวกรายได้ค่าใช้จ่ายทั้งหลายแหล่หมวด4หมวด5แล้วก็พวกบัญชีปรับยอดทั้งหลายแหล่ที่เป็นปรับยอดรายได้ค่าใช้จ่ายด้วยอย่างเช่นเนี่ยครับสินค้าเราเคยได้ส่วนลดตรงเนี้ยหรือว่าส่วนลดจ่ายพวกนี้เป็นบัญชีปรับยอดทั้งนั้นเลยเราต้องมาปิดบัญชีกันตรงนี้ออกไปก่อนตรงนี้ยังไม่ได้ใช้สำหรับแบบต่อเนื่องซึ่งปิดบัญชีเนี่ยมันก็ทำได้หลายแบบถูกไหมครับทำวิธีไหนกันดีเอาแบบเป็นขั้นเป็นตอนแล้วกันปิดแบบขั้นเป็นตอนขั้นตอนเนี่ยถ้าเป็นแบบ perpetual นะครับแบบต่อเนื่องเนี่ยอันดับแรกเราจะต้องปิดอะไรครับขอปิดรายได้ค่าขายก่อนรายได้ค่าขายเนี่ยตอนบันทึกด้านเครดิตตอนปิดก็ปิดด้านเดบิตไหมครับก็เดบิตรายได้ค่าขายปิดไปที่อะไรครับปิดไปที่สรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่ายอ่ะรายได้ค่าขายเท่าไหร่นะ300,000นี่ใช่ไหมครับ
ก็ปิดไปนี้ต่อมาครับปิดบัญชีที่ปรับยอดตัวรายได้ค่าขายด้วยก็คือปรับยอดลดลงอย่างเช่นอะไรบ้างมี2ตัวหลักก็คือสินค้ารับคืนและส่วนลดแล้วก็ส่วนลดจ่ายตรงนี้อยู่ด้านเดบิตจริงๆตรงนี้เป็นบัญชีที่ปรับลดยอดรายได้เนเจอร์เขาเลยอยู่เดบิตเพราะฉะนั้นเนี่ยพออยู่เดบิตปุ๊บตอนปิดก็ต้องปิดด้านเครดิตนั่นเองก็เดบิตสรุปยอดเครดิตสินค้ารับคืนและส่วนลดขอย่อๆรับคืนและส่วนลดแล้วก็ส่วนลดรับขอไปส่วนลดจ่ายครับเท่าไหร่เอ่ย15,000แล้วก็5,700ทีนี้ต่อมาครับปิดต้นทุนขายต้นขายเดิมอยู่เดบิตใช่ไหมตอนปิดก็เลยปิดด้านเครดิตต้นขายเท่าไหร่ครับตอนแรกเราเดบิตไป150,000เนาะต่อมาเครดิตทิ้งไป7,500แสดงว่าต้นทุนขายของเราในงวดเนี้ยคือเท่าไหร่เอ่ยคือ150,000ลบกับ7,500ก็ได้142,500แล้วก็เครดิตทิ้งไปจะได้ปิดบัญชีที่เหลือครับก็ไม่ต้องอะไรมากแล้วเพราะที่เหลือเนี่ยบัญชีที่เหลือส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นบัญชีถาวรถูกไหมบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายที่เหลืออยู่ในณตอนนี้ของเรามีแค่อะไรครับค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน60,000 บาทเอาอย่างนี้แล้วกันเอาสมมุติด้วยว่ามีค่าใช้จ่ายอื่นด้วยนะแต่ว่าเนื่องจากคนเขียนที่คิดตัวเลขนะครับสมมติว่ามันมีเนี่ยรายได้ค่าใช้จ่ายอื่นถ้าเป็นรายได้อื่นก็อะไรครับรายได้อื่นปกติอยู่ด้านปกติรายได้อยู่ฝั่งเครดิตถูกไหมครับปิดก็ปิดด้านเดบิต แล้วมีค่าใช้จ่ายอื่นอีกเช่นพวกดอกเบี้ยจ่ายภาษีเงินได้พวกเนี้ยก็ทำไมครับตอนปิดก็ปิดด้านเครดิตเนาะทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าผลต่างเนี่ยมันอยู่ด้านไหนแล้วถ้ารายได้อื่นมากกว่าค่าใช้จ่ายอื่นทำไมครับไอตัวสรุปยอดมันอยู่ด้านเครดิตแต่ถ้าเกิดว่าค่าใช้จ่ายมากกว่ารายได้อื่นค่าใช้จ่ายอื่นมากกว่ารายได้อื่นสรุปยอดอยู่ด้านเดบิตเนาะx นี่คือคนเขียนคนพูดเกียรคิดที่เกียรคิดตัวเลขนะครับ x มาเนาะแล้วก็เหมือนเดิมครับพอเสร็จปุ๊บก็ปิดไปที่อะไรเอ่ยเราจะได้ยอดสรุปยอดมาสมมติเอาตอนนี้ก่อนตอนนี้สรุปยอดอยู่เครดิต300,000ใช่ไหมเดบิต27,100เดบิต142,500แล้วก็เดบิต60,000เอาณตอนนี้ก่อนนะครับแสดงว่าตอนเนี้ยยอดของสรุปยอดค่าใช้จ่ายเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้เป็นเท่าไหร่ครับยอดตอนเนี้ยอยู่ด้านตอนนี้เครดิตมี300,000แต่ด้านเดบิตทั้งหมดเนี่ยมี76800ซึ่ง
การจะทำให้สรุปยอดหายไปคือปิดบัญชีถูกไหมครับตอนนี้ด้านเดบิตน้อยกว่าเครดิตอยู่76800เราจะต้องเดบิตเพิ่มถูกไหมเพื่อจะให้สรุปยอดหายไปอ่ะก็เดบิตสรุปยอดแล้วก็เครดิตกำไรสะสม76800เนาะอ่ะทีนี้พอเราปิดบัญชีเสร็จปุ๊บเนี่ยครับปกติแล้วแหละนะว่าทำงบทดลองไหมแล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะไปออกงบการเงินได้แล้วซึ่งเดี๋ยวเราจะมาออกงบการเงินกันแต่เดี๋ยวก่อนจะออกงบการเงินเนี่ยที่เราจะออกคืองบกำไรขาดทุนถูกไหมครับก่อนจะออกงบการเงินมาดูแบบสิ้นงวดกันก่อนเนาะมาทบทวนสิ้นงวดกันหน่อยสิ้นงวดเนี่ยน่าจะเร็วกว่าแล้วเพราะทำแบบต่อเนื่องแล้วสิ้นงวดแค่ให้ดูว่ามันต่างยังไงบ้างเนาะทบทวนของเดิมทบทวน EP8อ่ะสิ้นงวดครับเราจะไม่บันทึกตัวสินค้าเลยจนกว่าจะตอนสิ้นงวดถูกไหมในระหว่างงวดหมายถึงว่าไม่บันทึกบัญชีอ่ะตอนต่อเนื่องเนี่ยเราซื้อมาเราบันทึกสินค้าถูกไหมครับแต่สิ้นงวดปุ๊บเราไม่บันทึกสินค้าเราบันทึกเป็นอะไรแทนครับตรงตัวเลยซื้อก็อะไรเลยก็เดบิตซื้อไปเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะเดบิตซื้อต่อมาค่าส่งเมื่อซื้อเฮ้ยมันเป็นต้นทุนหนึ่งของสินค้าคงเหลือนะใช่ไหมครับมันเป็นต้นทุนหนึ่งของการได้มานั่นสิ้นงวดบอกฉันไม่สนใจฉันก็ทำไมครับบันทึกเป็นเดบิตอะไรไปเลยค่าส่งเมื่อซื้อก็ตรงตัวไปเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับค่าส่งเมื่อซื้อส่งคือสินค้าที่ยำลดเหตุด้วยการค้าอ่ะแน่นอนนี่ลดลงเหมือนกันเนาะแต่ทีนี้สินค้าเนี่ยส่งคืนไหมครับแต่ทีนี้ว่าอย่างที่บอกสิ้นงวดเขายังไม่สนใจสินค้าในระหว่างงวดเนาะหมายถึงว่าเขายังไม่มีการบันทึกบัญชีสินค้าในระหว่างงวดต่อเนื่องเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นการทำให้ต้นทุนลดลงด้วยนะสิ้นงวดบอกไม่สนใจฉันก็ทำไมครับเครดิตอะไรเอ่ยสินค้าส่งคืนและส่วนลดทีนี้ต่อมาตอนชำระเงินให้เจ้าหนี้ยังเนาะอย่างที่บอกนี่มันไม่ได้เรียงแล้วมันตามเหตุการณ์จริงคือเหตุการณ์จริงมันไม่ต้องเรียงว่าซื้อเสร็จก่อนแล้วค่อยขายถูกไหมครับอ่าขายสินค้าในราคา300,000 บาทเป็นเงินเชื่อแน่นอนตรงคู่แรกเนี่ยไม่แตกต่างกันดึงมาได้เลยแต่คู่หลังครับคู่หลังเนี่ยเนื่องจากว่าอย่างที่บอกเนาะสิ้นงวดเขาไม่บันทึกต้นทุนขายหรืออะไรระหว่างงวดทั้งนั้นเพราะงั้นเนี่ยคู่หลังก็ไม่ต้องบันทึกขีดแดดไปเลยไม่มีนะครับบันทึกแค่คู่เดียวพอต่อมาจ่ายค่าส่งเมื่อขายโอเคอันเนี้ยจะเหมือนกันแล้วที่เหมือนกันเพราะอะไรครับสังเกตไหมเพราะเขาไม่มีตัวไหนที่มันเกี่ยวข้องกับตัวสินค้าค่าส่งเมื่อขายมันเป็นอยู่ในค่าใช้จ่ายการขายมันไม่เกี่ยวข้องกับต้นทุนสินค้าเพราะฉะนั้นตรงนี้บันทึกไม่แตกต่างกันนะครับอันนี้นี่เมื่อกี้เราทำผิดนิดนึงเนาะอืมตรงเนี้ยก็ว่าอยู่เห็นพอดีจ่ายเงินค่าสินค้าที่ซื้อเนี่ยถ้าเป็นแบบต่อเนื่องเนี่ยเขาถือว่าทำไมครับมันเป็นการลดต้นทุนในการได้มาซื้อสินค้าถูกไหมเพราะงั้นเนี่ยอย่าลืมนะอย่าลืมเครดิตตรงเนี้ยให้เครดิตสินค้าคงเหลือไปเลยคนทำเองก็ลืมเองนะครับแต่ถ้าเป็นแบบสิ้นงวดเครดิตส่วนลดลับถูกไหมอย่างที่บอกแล้วก็คือไม่ต้องคิดอะไรมากก็คือมันมีอะไรเกิดขึ้นก็เครดิตเดบิตอันนั้นไปเลยไม่ต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยนี่สินค้าหรือเปล่าอุ้ยเสียงข้างนอกนะครับรับคือสินค้าที่ได้ชำระจากลูกค้าแน่นอนคู่แรกมันจะเหมือนกันนะครับแต่คู่หลังอย่างที่บอกแล้วเขาไม่สนว่าระหว่างงวดเป็นยังไงถูกไหมเพราะงั้นก็ตัวสินค้าเขาไม่สนในระหว่างงวดเพราะงั้นตรงนี้ก็ไม่ต้องบันทึกบัญชีตอนรับชำระเงินจากลูกค้าโอเคอันนี้จะเหมือนกันแหละเพราะว่าไม่มีตัวไหนที่มันเกี่ยวข้องกับตัวต้นทุนสินค้าแล้วจะเหมือนกันนะครับ
จ่ายค่าใช้จ่ายการดำเนินงานอันนี้ก็ไม่เหมือนกันแล้วมันเหมือนกันแล้วเพราะมันไม่มีอะไรแตกต่างโอเคเห็นไหมครับเสร็จอย่างรวดเร็วก๊อปแล้วก็เปลี่ยนนิดเดียวเปลี่ยนเฉพาะจุดที่แตกต่างเห็นไหมทีนี้ทำไมต้องบอกด้วยว่าต้นงวดเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่าการปิดบัญชีเนี่ยแบบสิ้นงวดเนี่ยสังเกตว่าตอนบันทึกบัญชีอย่างที่เคยพูดแล้วใน EP8 ว่าบันทึกบัญชีจะง่ายกว่าแต่ตอนปิดเนี่ยมันจะยากกว่าต่อเนื่องถูกไหมครับเพราะอะไรเอ่ยเพราะต่อเนื่องเขาหาต้นทุนขายมาตลอดเวลาอยู่แล้วถูกไหมเขาบันทึกตัวสินค้าอยู่ตลอดหาต้นทุนขายอยู่แล้วเพราะงั้นเวลาปิดบัญชีก็เลยง่ายครับปิดต้นทุนขายไปเลยแล้วก็จบแต่ทีเนี้ยพอแบบสิ้นงวดปุ๊บเนี่ยปิดบัญชีมันทำได้หลายวิธีแต่ส่วนตัวที่เราสอนไปที่พี่สอนไปในครั้งก่อน EP8 ก็คือสอนแบบวิธีเลยครับวิธีแบบปิดบัญชีผ่านต้นทุนขายเนาะที่เราพูดไป ก็คือปิดผ่านต้นทุนขายปิดผ่าน Cost of Goods Sold หลักการปิดทำไงครับปิดเนี่ยถ้าจำได้ย้อนกลับไปหน้านี้หน้าทองของพวกเราหน้าทองคำเลยเอ่อนี่หลักการปิดครับก็คือหาว่าอะไรก็ตามที่มันทำให้ต้นทุนขายเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ปิดถูกไหมคืออะไรก็ตามที่ทำให้ต้นทุนขายเพิ่มขึ้นเช่นสินค้าต้นงวดอย่างเงี้ยซื้อค่าส่งเมื่อซื้อพวกนี้ครับจะทำให้ต้นทุนขายเราเพิ่มขึ้นถูกไหม ซึ่งแน่นอนตอนที่เขาบันทึกเขารับรู้ไปด้านเดบิตตอนปิดก็เลยปิดด้านเครดิตนั่นเองอ่าเดบิตคอร์ดอกุโซเครดิตอะไรครับซื้อถูกไหมค่าขนส่งเมื่อซื้อได้อย่าลืมอีกอันหนึ่งครับที่เป็นบัญชีถาวรที่มันติดสินค้าคงเหลือต้นงวดนี่เป็นที่มาว่าทำไมต้องบอกข้อมูลนะว่าต้นงวดสินค้าต้นงวดมี50,000 บาทเท่าไหร่ครับซื้อเท่าไหร่นะ200,000ค่าขนส่งเมื่อซื้อ5,000แล้วก็ต้นงวด50,000โอเคแล้วก็มาบันทึกกันนั่นแปลว่าด้านเดบิตเนี่ยเราจะเดบิตคอร์ดอกุโซเท่าไหร่ครับ255000เนาะ ทีนี้เราก็มาดูครับว่าตัวไหนบ้างที่ทำให้คอร์ติโซลดลงก็คือตัวไหนพวกไหนบ้างพวกนี้เนาะสินค้าส่งคืนได้ส่วนลดรับพวกนี้นะครับทำให้คอร์ติโซลดลงรวมไปถึงสินค้าไปงวดด้วยนะครับพวกไฮไลท์สีเขียวเนี่ยทำให้สินค้าลดลงถูกไหมตอนบันทึกเราบันทึกด้านอะไรครับเราบันทึกด้านเครดิตตอนปิดก็ต้องปิดด้านเดบิตอุ้ยเลยอ่าเดบิตสินค้าส่งคืนและส่วนลดรับและอย่าลืมเดบิตสินค้าปลายงวดซึ่งอันนี้มันเกิดจากการที่เราบันทึกการตรวจรับสินค้าตอนปลายงวดนะครับจริงๆพูดว่าปิดบัญชีอาจจะไม่ถูกทีเดียวเนาะไอตัวพวกนั้นพวกนี้ปิดถูกไหมครับแต่ตรงนี้มันเกิดจากอะไรครับข้อมูลตอนต้นงวดเนาะส่วนนี้เกิดจากการนับตอนปลายงวดแต่เวลาบันทึกมันก็บันทึกแบบนี้แหละนะครับบันทึกแล้วก็เครดิตอะไรเอ่ยคอร์ดอคุโซเนาะส่งคืนและส่วนลด10,000 บาทแล้วก็ส่วนลดรับ5,700ทีนี้ปลายงวดเนี่ยมันต้องมีการตรวจนับถูกไหมครับ
เราสมมุติว่าข้อมูลทางบัญชีข้อมูลทางความเป็นจริงเนี่ยมันถูกต้องก็แปลว่ามันเท่ากันซึ่งถ้ามันเท่ากันเนี่ยข้อมูลทางบัญชีจากที่เป็นแบบขอยืมอย่างต่อเนื่องมาเนาะที่บันทึกบัญชีมาเนี่ยเพราะอย่างที่บอกแล้วตอนนี้สินค้าเราไม่มีของจริงเนาะเราก็ต้องใช้วิธีว่าเอาข้อมูลสมมุติว่าสินค้าเนี่ยข้อมูลทางบัญชีข้อมูลในความจริงมันถูกคือมันเท่ากันเราก็มาดูว่าตอนแรกต้นงวดมี50,000ถูกไหมครับดูจากต่อเนื่องเนาะต่อมาจริงๆตรงนี้มันหาได้ผ่านบัญชีอะไรครับแยกประเภทถูกไหมทบทวนกันหน่อยถือโอกาสทบทวนด้วยเลยแยกประเภทเนาะอ่า จริงๆเนี่ยที่บอกแล้วเนาะว่าถ้าเป็นสิ้นงวดตามหลักแล้วมันจะต้องใช้วิธีการตรวจนับจริงๆไม่ว่าจะสิ้นงวดหรือต่อเนื่องก็ต้องตรวจนับแต่เป็นแต่ว่าเรากำลังจะพูดถึงว่าการจะหาต้นทุนขายครับถ้าเป็นต้นทุนขายของต่อเนื่องเนี่ยมันหามาอยู่แล้วถูกไหมแต่ถ้าเป็นสิ้นงวดเนี่ยมันต้องหาโดยการตรวจนับแต่ตรวจนับของต่อเนื่องเนี่ยฟังแล้วหรืองงนะตรวจนับของต่อเนื่องอย่างที่บอกแล้วตรวจนับเพื่อความมั่นใจถูกไหมครับว่าข้อมูลทางบัญชีมันถูกต้องคือมันตรงความเป็นจริงแต่ตอนสิ้นงวดเนี่ยตรวจนับเพื่อความถูกต้องไม่พอตรวจนับเพื่อดูด้วยว่าเราจะได้หาตัวคอร์ดคูโซได้ไม่งั้นมันจะหาต้นทุนขายไม่ได้นะครับสินค้าคงเหลือตั้งเรียกประเภทขึ้นมาตอนแรกครับมียอดยกมาเนาะต้นงวดทบทวนความรู้เก่าๆนะครับ EP ไหนวะ EP ที่4เนาะน่าจะ EP 4ต้นงวดยกมา50,000อยู่ด้านเดบิตถูกไหมสินค้าคงเหลือต่อมาซื้อตรงเนี้ยเดบิตตรงนี้200,000ก็200,000นี่5,00010,00010,000นี่มันลดลงเนาะเพราะงั้นอยู่ด้านเครดิตประมาณนี้เครดิต150,000ถูกไหมครับแล้วก็มีนี่เห็นในแบบข้างล่างไหมเครดิตเหมือนกัน5,700อันนี้เดบิตเพิ่ม7,500หมดแล้วไหมรายการค้าที่เกี่ยวสินค้าหมดแล้วเนาะหมดแล้วเรามาหายอดคงเหลือกันหรือที่ว่ายอดยกไปนั่นเองเนาะฝั่งนี้ได้262,500ส่วนฝั่งเครดิตได้165,700เพราะงั้นเนี่ยยอดยกไปเนี่ยต้องเป็นเท่าไหร่ครับก็คือของอันนี้ลบกันเนาะจะได้ยอดยกไป96,800เดี๋ยวไปดูกันว่าถูกไหมมันต้องถูกนะถ้าไม่ถูกก็ต้องน่าหายว่าผิดตรงไหน96,800นี่ปลายงวดเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราเครดิตคอร์ดกุโซเท่าไหร่ครับ112500ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์ดกุโซตอนแรกเดบิตเท่านี้ตอนหลังเครดิตเท่านี้แปลว่าถ้าเราต้องการปิดบัญชีคอร์ดกุโซเพื่อจะหาว่าสรุปแล้วคอร์ดกุโซเป็นเท่าไหร่กันแน่เดี๋ยวคนอ้อจะงงบางทีเดี๋ยวพูดต้นขายบ้างเดี๋ยวพูดคอร์ดกุโซบ้างเดี๋ยวประโยคนี้พูดคอร์ดกุโซผ่านไป3 วิพูดต้นทุนขายตรงนี้ต้นทุนขายเนาะต้นทุนขายต้นทุนขายถ้าจะทำให้ต้นขายเป็นศูนย์โดยการคือเพื่อที่จะปิดบัญชีเนี่ยถ้าจะทำให้ต้นทุนขายเป็นศูนย์เพื่อที่จะปิดบัญชีก็ต้องทำไมครับเครดิตเท่าไหร่142,500ถูกไหมครับ
แล้วก็เดบิตตัวอะไรครับสรุปยอดซึ่งสังเกตไหมว่ามันจะเท่ากับของที่เราทำแบบต่อเนื่องหรือ perpetual เมื่อกี้นี้มันเลย142500ซึ่งปกติแล้วมันต้องเท่ากันถูกไหมครับเพราะว่าถ้าไม่เท่ากันก็แปลว่ามันผิดยกเว้นในกรณีเดียวก็คือว่าจำได้ไหมครับ EP 9ที่เราพูดมา EP ที่แล้วว่าถ้าเป็นกรณีที่เป็นเราใช้วิธีสินค้าที่มันมีหลายราคาเนี่ยแล้วเราใช้วิธีแบบถัวเฉลี่ยเนี่ยโอเคถ้าเป็นแบบนั้นน่ะต้นทุนขายระหว่างสิ้นงวดกับต่อเนื่องจะไม่เท่ากันแต่เนื่องจากกรณีนี้เรา EP นี้เราไม่ได้พูดเรื่องนั้นเราตรงนั้นเราเป็นปีกย่อยเราข้ามไปแล้วพูดเป็นตัวแบบเมนหลักว่าโดยปกติเนี่ยมันก็จะเท่ากันถ้าไม่ใช่แบบถัวเฉลี่ยเนาะถ้าไม่ได้ว่ามีสินค้าหลายราคาแล้วใช้ถัวเฉลี่ยเนี่ยมันจะไม่เท่ากันเคสเดียวเลยก็คือสินค้าราคาไม่เท่ากันแล้วเราใช้ถัวเฉลี่ยโอเคแบบนั้นอ่ะมันจะไม่เท่ากันแต่แบบนี้แบบทั่วๆไปก็คือเท่ากันโอเคนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็ทำไมเลยเหมือนเดิมเลยนะครับเพราะงั้นเห็นไหมว่าปิดบัญชีจริงๆแหละขั้นตอนก็เหมือนกันแหละครับแต่เพียงแต่ว่าพอแบบต่อเนื่องเนี่ยมันจะง่ายเพราะว่าต้นทุนขายเราหามาแล้วถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นแบบสิ้นงวดเนี่ยมันเพิ่มขั้นตอนมาตรงที่ว่าเราต้องมานั่งหาต้นทุนขายนี่แหละครับว่ายอดเป็นเท่าไหร่ซึ่งในตอนท้ายที่ปิดบัญชีคู่เนี่ยก็เป็นการบ่งบอกเลยว่าเฮ้ยต้นทุนขายจะเป็นเท่าไหร่กันแน่นะครับแต่อันนี้เนื่องจากมันมีอยู่แล้วนะก็เลยปิดได้เลยส่วนที่เหลือเนี่ยคู่อื่นๆเนี่ยนะครับคู่อันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีเนี่ยก๊อปมาได้เลยนะครับสามารถที่จะ copy and paste มาได้เนาะโอเคทีนี้ครับเราก็สามารถตอนนี้จริงๆแล้วอ่ะก็สามารถจะออกงบการเงินได้ในเบื้องต้นนะครับในงบเนี่ยจะเป็นงบกำไรขาดทุนซึ่งเดี๋ยวพี่จะขอพูดในงบกำไรขาดทุนที่เป็นแบบหลายขั้นนะครับสำหรับธุรกิจอ่าซื้อขายสินค้าเนาะทบทวนหน่อยครับ EP 3เนาะเรื่องของงบการเงิน5 งบ EP 3นู่นอันดับแรกครับถ้าเป็นงบกำไรขาดทุนแบบหลายขั้นเนี่ยแบบ multiple step เนี่ยบรรทัดแรกครับเราต้องเริ่มต้นด้วยรายการรายได้ที่เป็นรายได้หลักของกิจการซึ่งถ้าเป็นธุรกิจประเภทซื้อขายสินค้าเนี่ยรายได้หลักคืออะไรครับก็คือรายได้ค่าขายถูกไหมตัวขายสินค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยบรรทัดแรกต้องเป็นอะไรครับต้องเป็นรายได้ค่าขายแต่ทีนี้ว่ารายได้ค่าขายเนี่ยอย่าลืมว่าถ้าเป็นธุรกิจซื้อขายครับมันจะมีตัวที่เขาเรียกว่าตัวปรับลดยอดอยู่ซึ่งปรับลดยอดเนี่ยครับคือตรงนี้เนาะหักก่อน ปรับลดยอดก็คืออะไรบ้างตัวสินค้ารับคืนและส่วนลดแล้วก็ส่วนลดจ่ายถูกไหมสองตัวนี้เป็นตัวที่ปรับลดยอดและได้ค่าขายและก็ส่วนลดจ่ายซึ่งรายได้ค่าขายของเราเป็นเท่าไหร่ครับขอดูข้อมูลจากที่ปิดบัญชีเมื่อกี้นี้300,000ถูกไหมแล้วก็มีสินค้ารับคืนและส่วนลดเนี่ย15,000ส่วนลดจ่ายคือ5,700เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ค่าขายสุทธิของเราเป็นเท่าไหร่เอ่ยก็เป็น279,300ถูกไหมรายได้ค่าขายสุทธิ ทีนี้ครับพอได้นี้มาปุ๊บเราจะต้องมาหักตัวเขาเรียกว่าต้นทุนขายถูกไหมคือเป็นต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับการได้มาซึ่งตัวสินค้านั้นหักต้นทุนขายซึ่งถ้าเป็นแบบต่อเนื่องเนี่ยเราหามาอยู่แล้วเนาะต้นทุนขายเราเป็นเท่าไหร่ครับจากตรงนี้142500เนาะซึ่งถ้าเป็นแบบสิ้นงวดเนี่ย
เราก็เลยนี่ครับต้องมาหาตอนปิดบัญชีถูกไหมครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เดบิตเครดิตเราจะหายังไงก็เหมือนเดิมครับถ้าเราไม่เดบิตเครดิตเนี่ยเราจะหาต้นขายได้ไงถ้าเป็นสิ้นงวดก็มาใช้หน้านี้ครับหน้าทองคำของพวกเราหน้าทองคำนี่หน้านี้ถูกไหมก็เขียนเลยว่าต้นขายเนาะการหายังไงก็ต้นงวดบวกซื้อนะใช่ไหมครับซื้อเนี่ยหักตัวข้อยอดหักคือหักสินค้าส่งคืนด้วยส่วนลดหักส่วนลดรับสองบัญชีเนี้ยก็คือเป็นบัญชีที่ปรับลดยอดซื้อถูกไหมครับได้เป็นยอดซื้อสุทธิบวกค่าขนส่งเมื่อซื้อก็ได้เป็นอะไรเอ่ยต้นทุนซื้อสุทธิเสร็จปุ๊บต้นงวดบวกต้นทุนซื้อสุทธิได้เป็นต้นทุนสินค้าที่มีไว้ขายแล้วก็หักสินค้าปลายงวดก็ได้เป็นต้นทุนขายเนาะก็คือเอาหน้านี้แหละนะครับในการที่จะหาสำหรับสิ้นงวดเนาะเสร็จปุ๊บหักต้นขายแล้วเนี่ยครับเราต้องหักนี่ครับต่อครับหักค่าใช้จ่ายเล็กขอไปครับเมื่อกี้ลืมพูดเนาะพอเราหักอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยรายได้ค่าขายหักต้นทุนขายเนี่ยมันจะมีกำไรตัวหนึ่งครับยังจำได้ไหมเอ่ยกำไรตัวนั้นชื่อว่าอะไรกำไรที่เกิดจากตัวรายได้หลักลบต้นทุนหลักของการได้มาซึ่งตัว Product หรือว่า Service นั้นก็คือกำไรขั้นต้นหรือที่เรียกว่า gross profit gross margin แล้วแต่จะเรียกครับกำไรขั้นต้นเราได้เท่าไหร่ครับก็ได้136,800ถูกไหมครับเสร็จปุ๊บก็หักตัวค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานต่อซึ่งอันเนี้ยอย่างที่บอกเนาะอีกชื่อหนึ่งก็คืออะไรครับค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารหรือที่เรานิยมเรียกกันว่า S&A ก็คือ Selling and Administrative Expense หรือถ้าเป็นดำเนินงานก็Operating Expense ตรงนี้เราบอกว่า60,000ใช่ไหมในงวดนี้60,000นี่แล้วก็หักไป60,000แปลว่าตรงเนี้ย60,000ที่บอกนะค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานหรือที่บอกว่าขายบริหารเช่นเงินเดือนพนักงานค่าเช่าค่าสาธารณูปโภคนู่นนี่นั่นที่เกี่ยวข้องหรือว่าอันนี้คือส่วนของบริหารถูกไหมครับส่วนค่าใช้จ่ายการบริหารคือเป็นส่วนนี้ค่าใช้จ่ายการขายอย่างเช่นอะไรครับค่าขนส่งเมื่อขายค่าโฆษณาค่าโปรโมตต่างๆตรงนี้นะก็เป็นค่าใช้จ่ายที่อยู่ในการดำเนินงานหลักนั่นทำให้ทำไมครับเราจะได้ออกมาเป็นกำไรอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่าอะไรเอ่ยกำไรจากการดำเนินงาน ก็ได้เป็น76,800แล้วทีนี้ครับบรรทัดที่มันเกี่ยวข้องกับการดำเนินงานหลักเนี่ยมันจะจบแค่ตรงนี้แล้วแต่ทีนี้มันยังมีอีกเนาะเช่นอะไรอีกรายได้ค่าใช้จ่ายอื่นแล้วแต่มีอะไรบ้างเช่นกำไรจากการขายที่ดินขาดทุนจากการขายอุปกรณ์อะไรก็ตามที่มันเป็นรายได้ค่าใช้จ่ายที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานหลักของกิจการนะครับ xx เท่าไหร่ก็ว่าไปแล้วจะได้ออกมาเป็นกำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษีเนาะหรือที่เรานิยมเรียกกันว่า EBIT EBIT ก็คือ earnings before interest and tax กำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษีไอ้ตรงรายได้ค่าใช้จ่ายอื่นนี่นอกจากพวกเมื่อกี้นี้ยังรวมถึงอันนี้ด้วยนะครับเช่นดอกเบี้ยจ่ายเงี้ยขออภัยไม่ใช่ดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยรับพูดเพลินแล้วก็ปันผลรับตรงนี้ก็อยู่เป็นรายได้อื่นเหมือนกันตรงนี้นะได้เป็นกำไรก่อนดอกเบี้ยภาษีแล้วก็หักดอกเบี้ยจ่ายครับย้ำนะว่าดอกเบี้ยจ่ายเพราะดอกเบี้ยรับเนี่ยมันจะไปอยู่ในรายได้อื่นทีนี้จะได้ออกมาเป็นกำไรก่อนภาษีครับหรือว่า EBT earnings before tax และสุดท้ายเนี่ยเราจะหักภาษีเงินได้ซึ่งอย่างที่บอกแล้วนะว่ากำไรทางบัญชีกับทางภาษีไม่เหมือนกันเนาะพวกนี้เดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนลึกๆในปี3วิชาภาษีอากรซึ่งแม้แต่ตัวพี่เองก็ยังไม่ได้เรียนเนาะในตอนนี้แต่ตอนนี้เบื้องต้นเอาอสูมง่ายก่อนว่ามันจะได้เป็น
มันจะหักภาษีเงินได้ต่อกำไรกับภาษีแล้วก็หักภาษีเงินได้แล้วก็ออกมาเป็นกำไรสุทธินั่นเองก็เป็นอันปิดจบงบกำไรขาดทุนเนาะซึ่งแต่บรรทัดเนี่ยเห็นไหมครับว่าจริงๆตัวหลังๆเนี่ยเราจะไม่ได้เน้นมากเนาะจริงๆแล้วตัวที่เน้นจริงๆเนี่ยก็คือบรรทัดข้างบนตรงนี้นะครับเน้นจริงๆก็คือเนี่ยกลุ่มนี้เพราะว่าถ้าเป็นกลุ่มข้างล่างเนี่ยมันก็จะเป็นตัวอื่นและที่ไม่เกี่ยวข้องในการดำเนินงานหลักนะครับแล้วเห็นไหมว่าตรงเนี้ยเราจะได้เป็นอะไรครับกำไรแต่ละตัวเนาะซึ่งเราสามารถจะคิดได้เลยนะว่าเฮ้ยอยากรู้ว่ากำไรขั้นต้นเนี่ยมันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ค่าขายสุทธินะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ย136800ใช่ไหมหาร2 79300ได้มาเป็น48.99โดยประมาณเนาะอย่างเงี้ยเราก็หามาที่จะระบุได้ว่าเฮ้ยกำไรขั้นต้นเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์เท่านี้นะซึ่งเดี๋ยวพวกนี้ครับพวกวิเคราะห์งบการเงินเนี่ยเดี๋ยวน้องจะได้เรียนในวิชาการเงินธุรกิจเนาะหรือว่าบัญชีบริหารก็ดีตอนปี2ซึ่งอย่างที่จริงๆอันเนี้ยพี่มีคลิปไปแล้วอันเนี้ยเพราะตอนเนี้ยพอเรารู้แล้วนะครับว่างบกำไรขาดทุนสำหรับกิจการซื้อขายเป็นยังไงเนี่ยน้องสามารถที่จะดูคลิปนั้นได้แล้วหรือดูคลิปแหล่งอื่นก็ได้ครับแหล่งไหนก็ได้หรือดูคลิปดูหนังสือดูอะไรก็แล้วแต่ได้ตามแหล่งตามเดี๋ยวนี้แหล่งความรู้มีเยอะแยะเนาะก็เลือกตามที่สะดวกนะครับตรงนี้สามารถที่จะดูได้แล้วนะครับเพราะเราเข้าใจในเรื่องของงบกำไรขาดทุนสำหรับซื้อขายแบบเบื้องต้นแล้วเนาะโดยนี้ย้ำก่อนนะว่าอันเนี้ยจะเป็นแบบเขาเรียกว่าระบบต้นทุนแบบดั้งเดิมหรือที่เคยพูดไปแล้วหรือที่ชื่อว่า traditional costing system ก็คือจะเป็นระบบต้นทุนที่ใช้ในการรายงานภายนอกเนาะซึ่งตรงนี้มาตรฐานการบัญชีจะรับรองสามารถที่ใช้ในการรายงานภายนอกได้แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ในงานบริหารภายในธุรกิจเราครับที่เราใช้สำหรับคนภายในเนี่ยอาจจะใช้ระบบต้นทุนแบบอื่นก็ได้เนาะซึ่งระบบต้นทุนแบบอื่นเนี่ยครับเดี๋ยวน้องจะได้เรียนในวิชาบัญชีบริหารปี2นะอันนี้บอกไว้ก่อนบอกแบบกระตุ้นไว้ก่อนบอกเป็นเกร็ดความรู้ไว้นะครับ โอเคเนาะคร่าวๆ EP นี้เห็นไหมไม่มีอะไรมากจริงๆ EP เนี้ยหลักๆมันทวน EP 8ซะเยอะถูกไหมครับแล้วก็มาออกงบกันซึ่งจริงๆตรงเนี้ยหลักการนะครับเดี๋ยวทวนแล้วสรุปตรงนี้ไม่มีอะไรมากสรุปของสาระเนี่ยก็คือแค่ว่ามันเหมือนเดิมแหละตรงนี้ก็ทบทวนว่าบันทึกบัญชีอย่างไรวันนี้เป็นการทบทวนว่าวงจรการบัญชีครับตั้งแต่วิเคราะห์รายการค้าบันทึกบัญชีถูกไหมแล้วบางส่วนเราก็ข้ามไปเช่นแยกประเภทเนี้ยก็จะพูดแค่นิดเดียวแล้วก็มาที่การปิดบัญชีแล้วก็มาออกงบการเงินกันซึ่งอย่างที่บอกแล้วว่าขั้นตอนจริงๆส่วนใหญ่ก็คือ EP 8นั่นแหละครับพวกนี้พูดไปหมดแล้ว EP 8เนาะส่วนที่ยังไม่พูดก็แค่อะไรครับแค่ตรงนี้เท่านั้นเองซึ่งตรงเนี้ยชี้เห็นว่าถ้าเป็นธุรกิจบริการเนี่ยเนาะตรงเนี้ยก็จะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นรายได้ค่าอะไรครับค่าบริการหักต้นทุนนี่ก็เปลี่ยนเป็นต้นทุนค่าบริการถูกไหมครับแต่เนื่องจากว่าอะไรครับอย่างที่บอกแล้วธุรกิจบริการเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยบางทีต้นทุนค่าบริการเนี่ยคือต้นทุนในการที่เขาได้มาซึ่งบริการนั้นน่ะมันหาค่อนข้างลำบากเพราะว่ามันจะไปฝังอยู่ในค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานในหลายๆครั้งเนี่ยเราก็เลยนิยมว่าโอเคงั้นก็ข้ามไปเลยแล้วกันข้ามไปเลยหมายถึงว่าเราเอารายได้ค่าบริการถูกไหมครับแล้วก็หักค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานไปเลยคือตรงเนี้ยข้ามไปเลยมาที่นี่เลยนะครับแต่ถ้าเป็นธุรกิจซื้อขายเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันแล้วเพราะถ้าซื้อขายเนี่ยต้นทุนขายเนี่ยโดยปกติเนี่ยมันมักจะชัดเจนอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะมันเป็นต้นทุนในการได้มาซื้อสินค้าคงเหลือนั้นๆเพราะว่าตรงนี้มันจะง่ายและง่ายคือหมายถึงว่ามันจะค่อนข้างจะ explicit ชัดเจนเนาะไม่ได้ไปฝังอยู่ที่ตัวใดตัวหนึ่งหลักการก็แค่อะไรครับเอารายได้ค่าขายเนาะแต่ลืมว่ารายได้ขายเนี่ยอย่าลืมหักตัวที่มันเป็นยอดปรับลดก่อนเช่นสินค้าเราคือได้ส่วนลดแล้วก็ส่วนลดจ่ายเพื่อที่จะได้รายได้ค่าขายสุทธิมาเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็หักต้นทุนขายซึ่งต้นทุนขายเนี่ยถ้าเป็นแบบต่อเนื่องเนี่ยมันถึงบัญชีต่อเนื่องเนี่ยมันจบเลยถูกไหมครับเพราะว่ามันหามาอยู่ตลอดอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นแบบสิ้นงวดทำไงครับเราต้องมานั่งหามาก่อนเนาะจริงๆหามาก่อนอย่างที่บอกมันก็หามาในตอนปิดบัญชีแล้วถูกไหมครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมติเขาบอกว่าเฮ้ยลองไม่เดบิตเครดิตแล้วหาได้ไหมก็อย่างที่บอกครับถ้าหายังไงก็กลับที่หน้าเหมือนเดิมกลับที่หน้านี้เนี่ยครับถ้าสิ้นงวดเนาะต้นทุนขายหาไงถ้าเราไม่ปิดบัญชีถ้าเราไม่ใช้วิธีปิดบัญชีก็ใช้วิธีนี้แทนเนาะมานั่งตั้งหน้านี้หาไปแล้วก็ตรงเนี้ยจะเห็นแสดงเห็นเลยว่าอะไรครับตรงเนี้ย
สีเขียวนี่คืออะไรครับยอดที่ปรับลดตัวยอดซื้อถูกไหมที่มันมีคำว่าหักเนี่ยก็คือเป็นบัญชีที่ปรับลดยอดเพราะงั้นพวกนี้อย่างที่บอกแล้วมันจะทำให้ยอดซื้อลดลงเสร็จปุ๊บก็มาต่อที่อะไรครับพอเรารายได้ขายหักต้นทุนขายปุ๊บเนี่ยเราจะได้อะไรเอ่ยเราจะได้กำไรขั้นต้นถูกไหมคือ gross margin นั่นเองแล้วก็ไปหักค่าใช้จ่ายการดำเนินงานซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่มันไม่เกี่ยวข้องกับตัว product เนาะหรือที่เราเรียกว่า S&A นั่นเองเราจะได้ออกมาเป็นกำไรจากการดำเนินงานซึ่งบรรทัดเรื่องการดำเนินงานเนี่ยมันจะสิ้นสุดแค่บรรทัดนี้ที่เหลือครับมันจะเป็นพวกอื่นๆที่มันไม่เกี่ยวข้องในการดำเนินงานแล้วเนาะซึ่งไม่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่าทบทวนอีกอย่างหนึ่งว่าทุกตัวที่อยู่ในเนี้ยครับทุกบัญชีที่อยู่ในเนี้ยล้วนเป็นอะไรหมดเลยถ้าอยู่ในงบกำไรขาดทุนเนี่ยเป็นบัญชีชั่วคราวหรือถาวรครับบัญชีชั่วคราวถูกไหมคือเป็นหมวด4หมวด5ทั้งนั้นเลยมีแต่รายได้กับค่าใช้จ่ายถ้าเป็นบัญชีถาวรเนี่ยก็จะอยู่ในงบฐานะการเงินเพราะงั้นเนี่ยอย่างสินค้าของเหลือไปงวดเนี่ยครับตรงเนี้ย96800เนี่ยก็จะไปอยู่ในงบฐานะการเงินถูกไหมก็คือสินค้าของเหลือ96800ไปแสดงตัวเลขยอดในงบฐานะการเงินไม่เกี่ยวกับงบกำไรขาดทุนเพราะงบนี้มีแต่รายได้และค่าใช้จ่ายโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆแบบเบื้องต้นนะครับในการออกงบกำไรขาดทุนแบบหลายขั้นสำหรับธุรกิจซื้อขายสินค้านะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมนหลักก็เป็นทบทวนซะเยอะเนาะแล้วก็เนื้อหาใหม่นิดเดียวเองนะครับก็เป็นอันปิดจบแล้วนะครับสำหรับซีรีส์บัญชีขั้นต้นนี้สำหรับเนื้อหาหลักที่พี่ต้องการจะมาพูดให้น้องๆฟังนะครับก็หวังว่าน้องๆเนี่ยแล้วก็ทุกท่านที่สนใจนะครับก็จะได้ประโยชน์จากซีรีส์นี้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าคนไหนเรียนอยู่จุฬาเนาะเนื้อหาพวกเนี้ยมันจะเป็นเนื้อหาหลักๆนะครับของบทที่1-6ก็คือเรียกว่าค่อนเทอมเลยก็คือเลยกลางภาคไปอีกนะครับอันนี้จะเลยไปถึงบทเพราะอย่างซื้อขายสินค้าเนี่ยอย่างถ้าเป็นเอางี้ครับถ้าน้องคนไหนเรียนอยู่จุฬานะครับ EP ที่1-6เนี่ยจะเป็นเนื้อหาหลักๆของกลางภาคส่วน EP ที่7-10เนี่ยจะเป็นเนื้อหาหลักๆของตัวบทที่6ซึ่งบทที่6เนี่ยจะอยู่ปลายภาคนะครับไปคือมันจะมีโอเค1-5เนาะถ้าอยู่จุฬาเนี่ยมันจะมี10 บทมิดเทอมออกสอบบท2-5อันนั้นก็จะเป็นส่วนของ EP 2-6ถ้าสำหรับอันนี้สิทธิพิเศษเนาะแบบสิทธิพิเศษสำหรับคนที่อยู่จุฬาคนที่อยู่จุฬาจริงๆไม่ใช่สิทธิพิเศษหรอกจริงถ้าเกิดสมมติว่าใครเรียนอยู่ที่สถาบันอื่นนะครับก็ลองเช็คดูนะครับว่าเนื้อหาตรงเนี้ยตรงกับบทไหนของวิชาใดเพราะว่าแต่ละที่ครับเขาจะวางเนื้อหาอาจจะเรียงลำดับหรือว่าอาจจะไม่เหมือนกันเช่นอาจจะเนื้อหานี้อยู่ในวิชานู้นแทนอะไรเงี้ยนะครับถ้าเป็นของบัญชีจุฬานะครับบัญชีขั้นต้นเนี่ยมิดเทอมจอกบท2-5แล้วก็ไฟนอลจอกบทที่6-10ซึ่งอันเนี้ยถ้าเป็นของพี่เนี่ยนะครับในคลิปของพี่เนี่ยเนื้อหาหลักเนี่ยบทที่2-5เนี่ยมันจะไปล้อมกับตัว EP 2-6ส่วนไฟนอลเนี่ยพี่ทำแค่ EP บทที่6เนาะซึ่งบทที่6เนี่ยอันนี้บทเดียวเนาะเฉพาะบทที่6อย่างเดียวอันเนี้ยจะเป็นล้อมในบทขอไปครับล้อมอันเนี้ยจะเป็นบทที่6เนี่ยจะเป็นใน EP 7-10ส่วนบทที่7-10อันนั้นไม่ได้ทำเนาะแต่ไม่แน่ในอนาคตอาจจะมาทำก็ได้นะครับแต่ตอนนี้เบื้องต้นก็คงไม่ได้ทำแค่นี้พอเป็นเนื้อหาหลักที่ตรงเนี้ยที่พี่ทำไมถึงเลือกตรงนี้มาทำเพราะว่าเป็นตรงที่พี่มองว่าตรงเนี้ยครับมันจะใช้ต่อในวิชาต่อๆไปเยอะมากอย่างเช่นขั้นกลาง1ขั้นกลาง2ต้นทุนบริหารอะไรต่างๆเนี่ยเนื้อหาหลักตรงเนี้ยใน10 EP เนี่ยจะเป็นส่วนที่ใช้ต่อๆไปค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับแต่ซีรีส์นี้เราไม่จบแค่นี้นะครับเพราะว่า10 EP นี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะเป็นคลิปแบบเบ็ดเสร็จคือเป็น EP พิเศษอันเนี้ยจะมาทบทวนทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ EP ที่1-10ทบทวนคือตั้งแต่เอาที่เราเขียนมาเนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยเนาะมาทบทวนทั้งหมดเลยเป็นภายในคลิปเดียวจบก็ไม่รู้ว่าจะยาวแค่ไหนเนาะแต่จะพยายามให้มันไม่ยาวแบบเกินมากเกินไปเพราะถ้ายาวไปคนพูดก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับเอาล่ะนะครับสำหรับเนื้อหาหลักใน10 EP ที่ผ่านมาก็คร่าวๆประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอติดตาม EP พิเศษในคลิปหน้านะครับถ้าใครมีตรงไหนสงสัยเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ติชมมาด้านล่างคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามเจฟุตบอลต่อไปด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยและขอบคุณมากครับสวัสดีครับ